ไปกระต่ายนะต้องเดินเดินเดินตามได้จ้าหมดตังค์เลยไม่ได้อะไรกินเลยย่างอาหารแล้วกินมากเดี๋ยวมาวิ่งกันแบบนี้เลย80ต่อวิ่งครับ